ทดสอบความแข็งแรงของบุญถาวรแกฉันอยากได้ส้วมอย่างเงี้ยฝันฉันเลยอ่ะ เท่าไหร่วะ198,000 เฮ้ยราคาเต็ม 397,000 ช่วงนี้มันลดราคา มันลดเยอะจังวะแกมันเหมือนเครื่องอบไอ้น้ำของผู้หญิงเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะ จริงเหรอเอาหัวสอดลงไปได้เลย ที่นี่คือบุญถาวรแอนรีโนเวทแกรู้ไหมทำไมเราถึงมาที่นี่วันนี้ ไม่รู้ เรามีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวไปเล่าข้างในคือผมเนี่ยไปซื้อคอนโดไว้ซื้อด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วกำลังถ่ายไมค์พุงเดอะซีรีส์ตอนดอยสุเทพอยู่น้าโทรมาบอกว่ามีคอนโดเปิดขายสนใจไปลองดูไหมเช้าวันต่อมาผมก็เลยตื่น6 โมงเช้าไปต่อแถวซื้อคอนโดได้เป็นคิวที่2เลยคนไม่เคยเห็นว่าซื้อคอนโดเป็นยังไงทุกคนแม่งวิ่งกูเข้าไปเว้ย เหมือนของฟรีอะ แบบซื้อเอาห้องนี้แหละพี่แล้วก็ซื้อโดยที่ไม่รู้ราคาไม่รู้ว่าห้องอยู่ที่ไหนคือตึกแม่งแบบเป็นลานโล่งๆอ่ะโล่งเหมือนลงลานจอดรถ ไม่ได้สร้างเลยใช่ไหมแกไม่ได้สร้างเป็นแค่ที่ดินเปล่าถูกต้องเหมือนอยากรู้อยากเห็นอ่ะรู้สึกว่าควรจะสร้างหนี้ให้ตัวเองได้แล้วจะได้ตั้งใจทำงานอะไรเงี้ย โดนไปเท่าไหร่ฮะประมาณ3 ล้านกว่าบาท ผมยังเล่าไม่จบคือผมไม่รู้ว่าคอนโดอ่ะไม่ได้เป็นของเราจนกว่าเราอ่ะจะกู้แบงค์ผ่านแล้วให้แบงค์อ่ะไปโอนมาให้เป็นของแบงค์แล้วเราผ่อนแบงค์ตอนนี้คอนโดมันไม่ใช่ของกูเพราะกูกู้แบงค์ยังไม่ผ่านเพราะว่าแบงค์ไม่รู้จักคำว่ายูทูบเบอร์อาชีพอะไรไม่รู้อะไรเงี้ยก็เลยแบบต้องขออนุญาตท่านซานทำเอกสารให้ผมหน่อยนะครับเตรียมเอกสาร ๆ กู้ ไม่ฉันจะเปลี่ยนเป็นชื่อของฉันโอ้โหเราก็แบบเฮ้ยอยากจะตกแต่งคอนโดแล้วผ่อนดาวเสร็จแล้วประมาณกี่แสนไม่รู้ก็เลยแบบบอกบุญถาวรว่าเนี่ยผมจะมาซื้อของนะขอเข้ามาถ่ายเลือกของด้วยได้ไหมแบบผมกำลังจะเปลี่ยนถ่ายจากวัยเด็กเป็นผู้ใหญ่แล้วจะพาคนดูมาเลือกของได้เปิดโลกกระเบื้องเปิดโลกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยวันนี้เนี่ยไหนๆมาบุญถาวรแล้วก็มาศึกษาไว้ก่อนผมก็มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยด้านอสังหาริมทรัพย์นะฮะเขาแกบ้านเขาอะเห็นหน้าตาแบบเนี้ยไม่น่าเชื่อนะบ้านเขาทำเรื่องการก่อสร้างนะเว้ยเสื้อสวยโอ้ยทิ้งทำไมเนี่ยนี่เปรมชัยเดี๋ยวมึงยังเล่นมุกนี้อีกเหรอ ช่วงนี้คุณหมดกับ BNK เดือนเท่าไหร่ช่วงหลังๆก็เบาลงนะครับจากปกติหลักหมื่นตอนนี้ก็เป็นหลักแสนนะครับลงเบาๆสรรพากรนะครับ เดียว พี่คิมเป็นลูกเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้างเริ่มต้นจากการเป็นหนี้สรรพากร20 กว่าล้านเดี๋ยวไม่ต้องพูดขนาดนั้นก็ได้เอาไปว่าเคยประสบปัญหาเรื่องหนี้สินมาแล้วก็ปัจจุบันก็เคลียร์แล้ว กับสัมภากรใช่ไหมพี่ครับเราจะมาดูกันว่าเราจะหาของอะไรไปตกแต่งคอนโดของผมได้นะฮะคุณถาวรเนี่ยเขาจะตกแต่งแบบให้มันเป็นห้องที่ใช้ได้จริงเว้ยแล้วก็อยากได้อะไรเนี่ยเราก็หยิบกลับบ้านได้เลยเดี๋ยวสำหรับที่นี่เนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นบริเวณที่เขาจัดเป็นตัวอย่างบ้านให้จะมีเขาเรียกว่าจัดให้เห็นชัดเจนว่าแบบเฮ้ยแต่งบ้านเดี๋ยวทำอะไรเรามาถ่ายให้คุณถาวรทั้งทีเราต้องเอากำไรจากเขาหน่อยไอ้นี่เป็นบอกอ้าวขอบคุณกินทีนี่แบบรถนี่น่าจะไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องมาครับฟันดำเลยควันดำผมอยากจะแนะนำให้รู้จักช่องฟีดนะครับเป็นช่องฟีดแบบใช้ประโยชน์อันนี้ไม่ใช่ช่องฟีดธรรมดากูอยากรู้มากแล้วจะเติมน้ำยาแอร์ไหมตอนก่อนมันเลือกใช่ไหมใจผมก็สงสัยว่ามองลงไปข้างล่างใช่ป่ะมีหน่วยสายกับหน่วยช่างติดตั้งมันจะมีแบบว่าทีมที่คอยช่วยเหลือในการดูแลตัดต่อเพิ่มเติมครับเติมแต่งอะไรเงี้ยซ่อมนี้นี่ผมอยากได้เข้าไปที่คอนโดมากเลยทำไมอ่ะมันเป็นซ่อมแบบจำลองหอกของโพไซดอนเดี๋ยวกูก็ไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยการเขาบอกว่าเวลาเราอยู่ในครัวเนี่ยเราต้องสนุกกับการที่เราทำอาหารหรืออยู่ในครัวเพราะฉะนั้นเวลาเราเบื่อเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเบื่อจากการทำอาหารแล้วเนี่ยเราก็สามารถตีปิงปองไปด้วยได้ผมว่าบุญถาวรจะไล่พี่ออกไปโอ้กระเบื้องเยอะมากเฮ้ยเขารู้ว่าเราไม่ได้ขับถ่ายมานานว่ะเฮ้ยมีเพลงด้วยเหรอเฮ้ยไม่ออกไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอ่ะเฮ้ยมันมีระบบแล้วนะจุดประสงค์ที่ผมมาเดินบุญถาวรวันนี้อย่างหนึ่งเลยนะ
ผมชอบห้องน้ำผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้ชีวิต 80% อยู่ในห้องน้ำ คือนั่งคิดงาน ถูกมึงจะขยี้อะไรกูนักหนาวะกูพูดตรงๆนะ ถ้ามีเงินมากๆนะ สิ่งหนึ่งที่ผมจะลงทุนแพงที่สุดในบ้านคือห้องน้ำเพราะฉะนั้นไอ้ส้วมตัวแรกที่ผมบอกกันอยากได้นะอยากได้จริง เขายังมีความสุขกับกัน ๆ ครับ ทำอะไร เขาเลือกเพลง อันไหนลองดูดิ โจผมชื่อเอก มีดีกรีดีๆตรง อันนี้เฮ้ยเลือกเพลงเดอะทอยได้ด้วยว่ะ สุดยอด โจ เฮ้ยนี่กัน59,000 เฮ้ยเปิดเลย โอ้อันนี้ก็คือเปิดฝา อันนี้ก็คือปิดฝา นี่อันไหนเปิดฝาทำไง นี่ทำความสะอาดข้างหลังเผื่อถ่ายหนักเอง สนุนราคาอยู่ที่ 59,000 บาท ด้วยความที่บุญถาวรเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องกระเบื้องใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องประเภทของกระเบื้องก่อนประเภทกระเบื้องเนี่ยจริงๆแบ่งหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ4แบบแรกเราเรียกกันว่า floor type คือกระเบื้องที่ไว้สำหรับปูพื้นนี่สังเกตนี่จะเห็นบ้างข้างล่างนี่ก็คือกระเบื้องนะกระเบื้องประเภทนี้รองรับน้ำหนักได้ดีกระเบื้องแบบที่2เนี่ยเราจะเรียกกันว่า wall type คือกระเบื้องไว้สำหรับปูผนังปูตามห้องน้ำหรือว่าแต่งตกแต่ง แบบนี้ปะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไวนิลไทย ดูจากรูปสิ โอ้โห มันจะเน้นเรื่องความสวยงามเน้นเรื่องการตกแต่งเป็นหลักการผลิตกระเบื้องเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันคือการเผาอารมณ์มันเหมือนดินเผาอะเผาขึ้นมาเพื่อสร้างแผ่นกระเบื้องแผ่นหนึ่ง ผมไม่เคยคิดเลยว่าพี่เป็นคนฉลาดขนาด เดี๋ยวขนาดนั้นเลยเหรอวะดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เผาเนี่ยสีอาจจะเป็นสีธรรมชาติกระเบื้องบางอย่างเนี่ยเวลามันเผาสีขึ้นมามันอาจจะไม่เหมือนเดิมทางที่ดีเนี่ยก็ควรเลือกแบบเวลาซื้อที่หนึ่งก็ซื้อเป็นล็อต เผื่อมันแตกเขาจะได้เอาที่เขาเก็บไว้สีมันได้สีเหมือนเดิม ถูกต้องเพราะไม่อย่างนั้นถ้ามาซื้อใหม่อ่ะสีอาจจะเพี้ยนแบบที่3ก็คือปูทวินเลยสามารถใช้ได้ทั้งแบบปูพื้นก็ได้ปูกำแพงก็ได้แล้วแต่และอันสุดท้ายเราเรียกว่ากรุยเชิง หรือก็คือพวกขอบเธอเคยเห็นพวกตามห้องน้ำป่ะที่มันแปะผนังอ่ะแล้วมันจะมีแบบที่เป็นแถบยาวๆมีลายต่างๆอย่างนั้นอ่ะเราเฮ้ยด้วยความที่ว่าตัวกระเบื้องเนี่ยมันมีหลายชนิดยกตัวอย่างเช่น อย่างบางอย่างเนี้ยทำมาจากเซรามิกอันเนี้ยน่าจะเซรามิกแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นเอาไว้ใช้สำหรับแต่งห้องน้ำพวกอะไรเงี้ยมันจะเรียกอีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่าโมเสกเคยเห็นพวกแผ่นเล็กๆป่ะเดี๋ยวให้ดู ที่ดูในหนังโป๊ะ ใช่มันจะเบอร์หน้าว้าย อย่างเงี้ยเราเรียกกันว่าโมเสกมันจะมาเป็นแบบว่าเป็นก้อนเล็กๆอย่างนี้ สวย แล้วเอาไว้ประดับเพื่อเอาไว้สำหรับตกแต่งหรือประกอบ ซึ่งส่วนใหญ่จะทำในห้องน้ำ คุณมั่นใจเปล่า คุณไม่มั่นใจนี่คนดูไปครับคอมเมนต์ด่านะ ผม กูรู้นะกูรู้เยอะนะ ถ้ากูรู้เยอะ ก็เชื่อกูรู้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจ มาที่บุญถาวร โอ้พี่นอกจากพี่จะมีความรู้พี่ยังขายของได้อีกเนี่ย เวลาคุณซื้อกระเบื้องนะฮะเราจะกังวลกันว่าอาจจะมีการแตกสูญหายหรือไม่พออย่างเงี้ยสิ่งที่คุณควรทำมากที่สุดคือนี่ครับคุณควรจะจดชื่อรุ่น ชื่อขนาดของมันเพื่ออย่างน้อยต่อให้ไม่ได้มาเป็นแบรนด์เดิมยี่ห้อคุณก็ยังเลือกสีหรืออะไรที่มันถูกต้อง มันจะคล้ายๆเดิมแล้วพี่เนอะ ใช่ถูกต้องถ้าอย่างเงี้ยซื้อแผ่นเดียว 1,500 แต่ถ้าซื้อตารางเมตรหนึ่งก็ 2,800 ไม่ใช่แบบอันนี้ราคาเซลล์ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ราคาต่อแผ่น แผ่น1,500พี่ ใช่ ถ้าซื้อประมาณ 329 แผ่นเท่าไหร่พี่ ก็กดเครื่องคิดเลขเอาครับ อันนี้มันเป็นที่เทสความอดทน ยังไงครับ เคยดูรายการได้ป่ะที่แบบเนโฮฟาตุล่า เอ้ยยังไงอะ เนี่ย อ๋อ เนโฮฟาตูราปรมาจารย์แห่งการทำลายล้าง ผมสามารถใช้ร่างกายส่วนไหนของผมทำลายอิฐก็ได้ ทดสอบความแข็งแรงของบุญถาวร ขอฟังเสียงชัดๆหน่อยนะ อยากรู้ โอ้โหเฮ้ยการมีแนวทางในการเลือกกระเบื้องไหม คือผมอะเป็นคนที่ใช้เงินซื้อเวลาขี้เกียจประหยัดอะเอาง่ายๆ อ่า เพราะฉะนั้นผมว่าไปจ้างเขาดีกว่า จ้างให้เขาออกแบบติดตั้งให้ ที่ไหนครับ ที่บุญถาวร โอ้โห ยิมไม่ยิม ยังไงครับ ยืมหน่อยโอ้โหโอ้ย อ๋อการ อย่างงี้ไม่เท่าไหร่พวกคุณไม่ค่อยมีเล็บนี่ผมมีเล็บ โอ้ นี่อันนี้เห็นป่ะมีเขียนชัดเจนว่า1แผ่น235 บาท อันนี้แปลว่าช่วงโปรโมชั่น ทำไมฮะ เขาลดครึ่งราคา หมึกมันหมด หันครึ่งราคาหันครึ่งราคา เดี๋ยว ใช่ หมึกมันหมด เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยไม่ได้ใช่ มานี่เลยออกมาเลยของเขาเร็วเฮ้ยซานจ๋าทำไมมันไม่เปียกเลยอ่ะ มีอ่างล้างหน้าต้องใช้สิทำไมมันไม่เปียกอ่ะคิม
คิมมาล้างหน้าตรงนี้สิ ไหน คิมจะไปล้างหน้าในส้วมทำไม ไหนเปิดสิอ้าวน้ำไม่ไหล ซานจ๋า จ๋า ห้องน้ำมันต้องเปียกนะ จะมีห้องน้ำมันก็ต้องเปียก ซื้อไว้โชว์ทำอะไร ต้องเปียก สาจ๋าซิงค์มันมีไว้โชว์อะค่ะ สาจ๋าซิงค์มันมีไว้โชว์อะค่ะ มิทีนไปแล้วค่ะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่น่าสนใจในเรื่องของ เสื้อเบี้ยว เสื้อเบี้ยว อ๋อเสื้อเบี้ยวในเรื่องของโอ๊ยให้กูได้พูดบ้างดูกันที่เรื่องของราคาก่อนเป็นเรื่องของงบประมาณนะก็ต้องจัดสรรกันให้ดีๆการซื้อขายต้องมีการเซ็นสัญญาดูราคากันด้วย แล้วปีนี้ท่านใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ ก็หลายร้อยล้านอยู่ โอ้โหในการซื้ออสังหาริมทรัพย์เหรอ เปย์บินเคต่อมาจะเป็นเรื่องของการดูเรื่องของทำเล ทำเลที่มันมีคลื่นใช่ไหม ใช่แล้วทำเลสีดำ นั่นทะเล ตัวนี้ท่านอยู่แบบไหนท่านอยู่แบบไหน เดินทางสะดวกไม่มีปัญหา ผนังบูด้วยอะไร ผนังบุด้วยซีเมนต์ชั้นดี มีลายกราฟฟิตี้ในการพ่นสีสวยงาม ตอนกลางคืนนี่จะมีกิจกรรมอีเวนต์อยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นการเตะบอลแว้นมอเตอร์ไซค์มีครบทุกอย่าง อันนั้นมันข้างถนน อ๋อเหรออันต่อไปจะเป็นเรื่องของขนาดของห้องและการใช้ของคน เราจะต้องดูกันว่าครอบครัวเรา ค มี รับอะไรครับอะไรครับอะไร ครับซีขึ้นไปจะดี เพี้ยเพี้ย ดังอย่างนี้เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งเรื่องระบบการจ่ายไฟจ่ายน้ำหรือพื้นที่ใช้สอยของบ้านของคุณพื้น ขอท่าจ่ายถ้าจ่ายให้เพื่อนจ่ายให้เพื่อน ช่วงนี้ต้องผัดไปก่อนนะแต่ถ้าจ่ายให้ BNK ถ้าจ่ายภาษีแล้ว เอาเป็นว่านี่คือสรุปทั้งหมดของ กูได้ การวิธีเลือก กูได้อะไร การเลือกซื้อบ้านหรือเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์สักหลังหนึ่งคุณจะต้องคิดวิเคราะห์ให้ดี ก่อนที่คุณจะซื้อเพราะมันเป็นสิ่งที่ใช้ราคาสูงและมีอัตราการใช้เงินที่สูงมากดังนั้นควรจะเลือกซื้อให้ดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเลือกซื้อแบบไหนจัดห้องแบบไหนหรือยังไงบุญ อู้งานหลงตื่นหลง เรียกหลงอาจจะไม่ตื่นลิตื่นแล้ว ไอ้หลงคิมพี่คิมไปไหม ไอ้จะให้กูไปตื่นทีโลกหน้าเลยวันนี้ โซฟานี้เนี่ย56,000 เฮ้ย56,000เหรอ นี่ไง เฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ย อะไร ซื้อไว้ที่สตูประดับรีแลกซ์ ไม่ งั้นหักเงินแกนะ สุดยอด เอาเลย เอาเลย อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสไตล์การแต่งห้องนอนแบบฝรั่งเขาจะแต่งแบบให้ห้องนอนกับห้องน้ำเนี่ยเปิดโล่งแบบนี้มันจะทำให้รู้สึกเหมือนว่าบ้านมันกว้างขึ้น แล้วก็เตียงแบบนอนแบบเนี้ยลงไปโอ้สบาย ตอนแรกคือเราคิดว่าคุณถาวรมีแค่กระเบื้องนะเนี่ยนี่คือแบบมีหลากหลายมีครบมากอ่ะ ใช่ ผมขอความรู้หน่อยฮะ ครับ อันนี้ราคามันโคตรแพงล้านกว่าบาท นั่นบาร์โค้ดราคาอยู่นี่ ข้างล่างอยู่ นี่ลดราคาจากปกติด้วยนะนี่นี่นี่แหละนี่แหละ โอ้โห เป็นแบบโมเสก โอ้วิงวับวับวับ คุณเห็นอันนี้ไหมฮะ อะไรฮะ โอ้ มันเป็นก๊อกแบบยิงออกไปอะคือสมมติว่าเปิดนะข้างบนแม่งก็ได้อาบน้ำแล้วข้างบนฟุ่มลงมาแล้วก็อีนี่ก็ยิงเข้าตัวด้วย ไอ้นี่คือ3 คนเหรอ ฮะบ่งบอกเลเวลเปล่าหรือว่าเป็นพัซเซิลเนาะพัซเซิลต้องแบบ อันไหนจะเปิดน้ำได้ก่อนกัน ใช่ อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้ำก็ฟูลงมาว้าวโอ้โห ผมอยากซื้ออย่างนี้เข้าคอนโดแต่ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่อะไร เครื่องประดับเสื้อผ้าเนคไทอะไรเงี้ยกางเกงใน เฮ้ยชอบตอนมันปิดอ่ะ พี่ลองดันเข้าไปปิดเลย เฮ้ยดันแรงแค่ไหนก็สโลว์ งี้เฮ้ยการ อะไร เห็นแล้วนี่ผมสบายใจเลยนะชั้นโล่ง โ
โล่งพี่รู้สึกโล่งอยู่อย่างนี้ไม่ทะลึ่งพอปิดปุ๊บทะลึ่งเลย ทำไมฮะ เสื้อใน ดูคนนี้ขำดูคนนี้ขำคนนี้ขำ ระวังนะเว้ยระวังเปียกนะเว้ยเดินไปเนี่ยพรม โอ้โห เฮ้ยเปียกแฉะเลยวะ เอ้ย เฉียบเฉียบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคู่หูครีเอทีฟนะครับบอมครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องบ้าน บอมรู้ไหมครับว่า สัตว์อะไรที่ไม่รู้เรื่องบ้าน เฮ้ย สัตว์อะไรอ่ะ อสังหาริมไม่ทราบ เฮ้ยมึงตกใจมุกอ่ะ ปิดช่วงเลยปิดช่วงเลยปิดเลย สรุปจากที่เดินบุญถาวรวันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะได้ไปแต่งคอนโดเนี่ยถ้าต้องการห้องน้ำแบบในฝันจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ 50,000ส่วนแบบญี่ปุ่นแบบที่อยากได้แต่ว่าตัวที่อยากได้จริงๆอ่ะ190,000อยู่ข้างหน้า อ๋อตัวแรกที่เราเห็นนะ ใช่อีกอย่างหนึ่งที่แบบต้องเอาให้ได้คือโซฟาตัวนั้นโซฟาเด็กอ้วน ตั้งชื่อให้ว่าโซฟาเด็กอ้วนประมาณ 60,000 บ้านกับที่อยู่อาศัยนะครับคือรายจ่ายที่หนักที่สุดในชีวิตของเราแล้ว แต่ทำไมเราควรลงทุนซื้อบ้านก่อนขอเชิญพบกับความรู้จากนักบัญชีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง อย่า ให้ความรู้หน่อยให้ความรู้หน่อย เปิดช่วงนี้มีสมองที่การมันบอกใช่ป่ะให้ลงทุนในพวกบ้านที่ดินก่อนเพราะอะไรเพราะว่าเป็นสินทรัพย์เมื่อเราลงทุนซื้อเวลานี้ใช่ไหมพออีกอนาคตอ่ะมันก็จะราคาสูงขึ้นแบบมือถือที่เราซื้อมาวันเนี้ยสมมติถ้าเกิดเราซื้อมาตอนเช้าเราไปขายมือถือตอนเย็นอย่างเงี้ยราคามันก็จะตกแล้วแต่บ้านอ่ะถ้าเราซื้อวันนี้ใช่ป่ะอนาคตเราขายราคามันก็จะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นมันเป็นสินทรัพย์เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเรามีเงินลงทุนก็ลงทุนในสินทรัพย์ก่อนนั่นแหละ แล้วรถคุณทำไมถึงซื้อก่อนนะฮะ เราให้พ่อไงเพราะว่าพ่อเรา60 กว่าแล้วไง แบบสารนี่คือไม่ถูกต้องนะครับในความเป็นจริงทำงานแล้วต้องลงทุนกับที่พักอาศัยก่อนถูกไหม ใช่แต่เราอ่ะไม่เป็นไรไงเดี๋ยวเราหามาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พ่อเราให้พ่อเรามีความสุขก่อน กับช่วงหมีมีสมองครับ ถามพี่ครับถ้าผมจะซื้อบุญถาวรช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ถ้าช็อปครบ 500,000 บาทนะคะ รับทองคำหนัก1 บาท หนักเท่าเหรียญบาทนะ ไม่ใช่ค่ะ ทองคำ อยากรู้ว่าหนักเท่าไหร่ตรงนี้ มูลค่า 20,000 ใช่ 25,000 บาท แต่ยังไม่หมดนะคะ ถ้าเกิดว่าช็อปครบ 1 ล้านบาท ก็คือจะได้ทองคำหนัก 3 บาทไปเลยค่ะ มูลค่า 61,500 บาท หรือว่าจะช็อปออนไลน์ก็ได้ค่ะ ที่บุญถาวร .com พี่พูดเหมือนพี่เป็นพนักงานบุญถาวรเลย ที่เป็นพนักงานบุญถาวร เดี๋ยวตอนหน้าๆนะครับ ถ้าเกิดว่าได้คอนโดแล้ว ผมก็จะไปแต่งคอนโดทำคอนเทนต์แต่งคอนโดกัน ไม่รู้ว่ากี่ EP ก็ไม่รู้อันนี้พูดเกรินไว้ก่อน ถ้ากู้แบงค์ผ่านนะครับ ก็ต้องขอความกรุณาท่านช่วยผมหน่อย สบายมากเดี๋ยวจ่ายสดให้เลย เฮ้ย สดซื้อคอนโดเหรอ จ่ายสดซื้อชานมไข่มุก วันนี้ขอบคุณบุญถาวรมากที่ให้เราแบบมาซนในสถานที่จริงอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ทองผมกลับบ้านนะครับ เดี๋ยว บุญถาวรมีทั้งหมด 13 สาขาและสามารถช็อปออนไลน์ได้ตลอดที่บุญถาวรเว็บขึ้นอยู่ข้างล่างตรงนี้ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปไหน ถึงเขาไม่ดีถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเธอนั้นเป็นไรไหมถึงเขาทิ้งมาถึงแม้น้ำตารินไหลถึงแม้ว่าเมาเท่าไรแต่เธอต้องกลับให้ไว